ใครมาคิดสิ่งโอ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับตู้คันนี้ดึกๆไปไหนบ้างครับถ้าไปดึกๆไม่ใช่รถตู้ได้ฮะเป็นรถส่วนตัวได้ฮะแล้วก็เป็นรถที่ทะเบียนเป็นเลขแรนดอมด้วยไม่ซ้ำเลยเป็นรถโจรไม่ได้เป็นรถสเตลซ้ำเลยแล้วรถทั่วไปด้วยนะรถทั่วไปรถแพงไม่ได้คนจำได้พี่เดินออกจากรถคนก็รู้ใช่ครับใช่บางทีพี่ต้องจอดใต้คอนโดคอนโดใครก็คอนโดที่เราซื้อทิ้งเอาไว้ซื้อทิ้งเอาไว้ใช่ฮะไม่ชอบไอ้พวกคนที่มันรู้เยอะแล้วมันขึ้นรถเฮ้ยคิดไม่ได้เจอกันนานมากนะไม่เจอกันนานมากครับพี่โอ๊ตไม่เจอพี่นานด้วยพี่พลอยด้วยครับไอพี่มันเถียงอยู่ว่าคริสเคยมาขึ้นไม่เคยเลยเห็นไหมมันไม่เคยขึ้นแต่มึงจำขับใครขับคาได้เพราะมึงเคยเจอกับมันที่บ้านกูไงใช่ครับแล้วก็แล้วเจอพี่ครั้งล่าสุดก็ที่บ้านพี่โอ๊ตด้วยนั่นเราได้ไปเยอะด้วยก็ตอนนั้นมันไม่ได้ขึ้นรถมันขึ้นอะไรไม่รู้ตอนนั้นใช่ครับขึ้นบ้านนอนใช่ที่ห้องนอนน้องมันง่วงครับผมครับแต่สิงโตนี่คือเราเคยเจอกันเราตามงานใช่ผมเจอพี่บ่อยแต่ว่าเคยคุยด้วยเรื่อยๆแต่ว่าไม่ได้แบบแต่พี่โอ๊ตหญิงใช่ป่ะไม่มียิงแต่ไม่เคยไปแฮงเอาท์ด้วยกันอะไรก็จะบอกว่าพี่โอ๊ตพี่โบพี่เผือกพี่เป๊กอะครับคือรุ่นพี่ในวงการบันเทิงกลุ่มแรกที่พวกคิดได้รู้จักเลยใช่หรอใช่ครับคือกลุ่มแรกเลยครับแบบเดย์วันของการทำงานเลยอะไรเงี้ยจริงปะเนี่ยใช่เพราะพอโซตัสเสร็จปุ๊บก็โออิชิเลยแล้วเราก็เจอกันเลยที่เราไปญี่ปุ่นด้วยกันใช่ที่ยังไม่เคยเจอแบบพี่ๆนอกค่ายเลยอะไรเงี้ยผมเข้ามาทำงานในวงการก็คือเจอพวกพี่ก่อนเลยก็คือทริปนั้นเลยปะไม่ค่อยดีนะทริปนั้นเลยใช่ครับใช่ว่าทริปโออิชิเลยปะใช่ครับทริปโออิชิเลยแล้วก็กินเบียร์เป็นครั้งแรกก็พี่โอ๊ตสอนเลยไม่ต้องพูดพูดไม่ได้หรอพูดได้พูดได้เอาตัดออนแอร์เลยครับไม่จบที่เบียร์นะโอเคจบที่เบียร์ไอ้เรื่องอื่นที่พี่สอนไม่ต้องพูดโอเคได้ครับไม่พูดพอมึงพูดมาไอ้เหี้ยความทรงจำเก่าๆกูกลับมาหมดเลยที่เราไปล่องเรือใช่คือมีกิจกรรมให้ร่วมทำด้วยกันอย่างนี้หรอที่เป็นทริปโออิชิแล้วเราต้องนั่งเรือจากญี่ปุ่นไปเกาหลีจากญี่ปุ่นไปลงปูซานที่เกาหลีเชี่ยเป็นครูสหลายวันเกือบอาทิตย์อยู่นะครับ 3-4 วันประมาณนั้นใช่ครับใช่แล้วที่กลับมาก็เมาบกเป็นอาทิตย์เลยอ่ะใช่เพราะว่ามันจะมีอยู่วันหนึ่งที่มันมีมรสุมหนีพายุโอ้โหที่ทุกคนต้องมูฟไปท้ายเรือสุดใช่ผมว่าผมยังมีรูปอยู่นะผมจำได้ว่ามันเป็นช่วงวันเกิดผมอะแล้วก็แบบไปขึ้นเรือแต่จำได้ว่าสนุกมากครับสนุกมากแม่งสนุกแบบสนุกสุดๆเท่าทีว่ะคนเขามีอดีตด้วยกันเขามีอดีตด้วยกันคนเขามีอดีตด้วยกันว่ะไม่มีอดีตกับน้องอ่ะโอ้โหโอนเกาะเลยนานปะนานมากแต่สนุกมากเลยครับเป็นทริปที่สนุกมากเรารู้จักกันมานานมากเลยนะเนี่ยใช่เกือบ10 ปีแล้วผ่านไปเร็วจังก็คิดสิงโตก็10 ปีแล้วครับยี่ถ้าเป็นฝรั่งต้องใช้คำว่า time fly ว่ะไม่ time fly ว่ะ time fly แต่ว่าถือว่าแก๊งนี้คือเป็นรุ่นแรกบุกเบิกของแบบซีรีส์วายป่ะY1ในยุคนั้นใช่ไหมเพราะจริงๆมันก็จะมีก่อนพวกผมอีกด้วยนะครับแบบรักแห่งสยามเลิฟซิกอะไรอย่างเงี้ยใช่แต่ว่าอันนั้นนับเป็นหนังดิรักแห่งสยามนับเป็นหนังมีซีรีส์มีเลิฟซิกไงมีเลิฟซิกกัปตันหัวโล้นไว้ครับอันนั้นคือรุ่นพี่ผมนะก่อนดาวจริงแต่ว่าของเราเป็นกรุ๊ปแรกของแกมมี่ป่ะเป็นคู่แรกป่ะใช่ครับไอ้เชี่ยเป็นรุ่นสร้างเสาแคลเซียมตอนยุคแคลเซียมตอนที่มาแคสเอาย้อนไปก่อนที่จะมาแคสทำงานอะไรกันมาก่อนที่ยังเรียนอยู่เลยผมยังไม่เริ่มทำงานเลยผมแค่วางแผนว่าตัวเองเริ่มส่งโปรไฟล์เพื่อแบบไปเป็นนายแบบอยากถ่ายแบบอยากเดินแบบก็เลยส่งมาที่นี่ส่งมาที่แกมมี่ยังครับก็คือส่งไปทั่วๆเฉยๆแล้วก็ไปแคสตามโมเดลลิ่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไปเป็นเอ็กซ์ตร้าถ้าเกิดว่าพี่ชวนไปก็ไปเป็นเอ็กซ์ตร้าของช่อง3บ้างช่องแบบที่แบบเขาเดินผ่านกล้องเห็นแค่หูอะไรเงี้ยตัวโบเก้เหรอใช่เคยเขาถามประมาณนั้นเคยโดนถามว่าพูดบทได้ไหมแล้วเขาก็ให้บทมาแล้วพอเขาเห็นเราพูดปุ๊บเขาไม่เอาจริงปะเนี่ยเดินผ่านไปก่อนดีกว่าคือแสดงว่าตอนนั้นก็ยังไม่ช่ำพูดแบบยังไม่ช่ำใช่ไหมพูดหน้ากล้องไม่ได้เลยครับมันน่าจะตื่นเต้นอยู่นะใช่แล้วจากพัชผูมาอยู่แกมมี่ได้ไงอ่ะน่าดีจากซีรีส์โซตัสเดอะซีรีส์ครับพี่โอ๊ตของคริสคือมาจากโซตัสแล้วสิงโตล่ะก็โซตัสเหมือนกันครับไม่แล้วก่อนโซตัสอ่ะเข้ามายังไงเป็นโซตัสแคสเขาเรียกแคสแล้วตอนนั้นเป็นพี่วากกันจริงๆในมหาวิทยาลัยครับของมหาวิทยาลัยเกษตรเป็นพี่วากจริงๆพี่สิงห์เป็นแบบเฮดวากส่วนผมก็แบบอยู่มอเดียวกันอยู่มหาลัยเดียวกันคณะเดียวกันครับไอ้เหี้ยเหรอแต่อยู่คนละชั้นปีผมปี
พี่สิงห์โตกว่า อ๋อ ไอ้สัตว์โลกกลมสัส ต่างกันปีนึง แล้วคือตอนไปแคสก็คือแต่งตัวมาเหมือนกันเป๊ะเลยก็คือชุดติดไทยเขียว ถูกระเบียบ กา เป๊ะ งเกงสแล็กอะไรอย่างเงี้ยครับ เขาบอกว่าเอาละ ที่เกษตรเหรอ คนนี้ใช่ละ ใช่ครับที่เกษตรครับ ไอ้เชี่ยแล้ว ไอ้เหี้ยแล้ว แล้วก็มาแคสกัน แล้วก็มาแคสใช่ครับ แล้วก็เสือได้เล่นคู่กัน แล้วก็ได้เล่นคู่กัน ไอ้ ใช่ครับ เหี้ยก็ เขาคงเห็นว่ามันแต่งตัวเหมือนกันแล้วมันก็มีอะไรบางอย่าง แต่ว่าก็เป็นโซตัสก่อนไง เขาเป็นเหมือนเห็นตั้งแต่ช่วงนั้นจะมี KUQ Boy อะไรพวกนี้ลงเพจเลยนะครับ KUQ บอ ใช่แล้วก็เหมือนว่าจะโดนถ่ายไปลงเพจตอนเป็นพี่วาก ใช่ครับใช่ มันก็คือฟิลแบบว่าดาวเดือนแหละตอนนั้น แล้วผมว่าที่เราได้มาเป็นนักแสดงเรื่องชุดมอเกษตรก็มีผลนะเพราะว่าครั้งแรกรอบแรกคือแคสประมาณ700กว่าคน แล้วเขาคัดเหลือ3คนซึ่ง3คนก็มีคริสพี่สิงห์แล้วก็อีกคนนึงแต่ว่าพอมารอบ2เสื้อผ้ามันชี้เป้ามากเพราะว่า3คนคือ2คนมันแต่งตัวเหมือนกันเป๊ะมาแล้วอีกคนนึงก็แบบแต่งสบายๆมาอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบก็เอาให้คู่นี้แล้วกัน แล้วตอนนั้น เหมือนกัน ที่เล่นโซตัสรับบทเป็นอะไรกัน ผมเป็นพี่วากครับพี่อาทิตย์ เป็นปีหนึ่งครับแต่ตอนแคสเป็นพี่วากนะ ตอนแคสผมแคสเป็นปี1 สลับ แต่ตอนเล่นสลับ สลับกัน ใช่สลับกันคุยกับพี่สิงห์ครั้งแรกในมอก็คุยเรื่องวาก เดี๋ยวก่อนนะไอ้เชี่ยมึง2คนเวลาจังหวะว้ากูคิดไม่ออกเลยว่ามึงจะแบบว่ามึงจะดูดุได้ยังไงวะ อยากจะ นี่ รู้ว่า สมัยนั้นผม พี่สิงห์น่ากลัวมากนะพี่โอ๊ต จริงเหรอ พี่สิงห์เขาเป็นเทคเขาจะยืนอยู่หน้า ผม สุด เติมอะไรอย่างเงี้ย น่ากลัว สมัยนั้นโหดมากพี่ตรงที่ว่าผมต้องเก็บตัว 6 เดือน ปิดโซเชียลทั้งหมด 6 เดือน ห้ามเดินห้าง ห้ามเล่นเกม ใช่เหมือนแบบ ไม่ต่อ acting เพราะโพสิชันตัวเองให้เด็กที่ปี 1ที่รู้จักเราอยู่แล้วอะรู้สึกว่าเราจับต้องไม่ได้ เพื่อให้พอเจออีกทีนึงมาเป็นวากปุ๊บแล้วจะรู้สึกว่าเป็นตัวตน ดูหน้าเกรงขาม ซึ่งตอนผมเป็นรุ่นน้องผมก็ ไอ้สัส ไอ้พวกพี่กลุ่มนี้มันจะตึงทำไมวะไม่ยิ้มแย้มไม่ทักทายไม่อะไรอย่างเงี้ยแต่พอเข้าใจแล้วคือเพื่อให้การทำวากมันเห็นผลมากสุดอะมันก็ต้องนิ่งไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับ เซตอัพ แล้วเดี๋ยวพอเฉลยวากก็ค่อยน่ารักเหมือนเดิ ใช่ ม มันกลายเป็นว่าน้องๆที่รู้จักเราตั้งแต่ปี 1อยู่ๆเราหายไปจากโซเชียลเราหายไปจากวัฏจักรการใช้ชีวิตปกติอะ แล้วโผล่มาอีกทีเป็นวากน้องกลัวหมดเลยครับ แต่เราก็ยังต้องไปเรียนตามปกติถูกหม ไปเรียนตามปกติ คุยกับเพื่อนก็คือคุยหน้าตึงอะครับเพื่อนหัวเราะกันแล้วเราขับไม่ได้ แล้วกลุ่มเพื่อนๆพี่วากเขาไม่ชอบผมนะ ทำไมอ่ะ คือแบบว่า เขาผิดระเบียบพี่ เพราะว่าผมเป็นเด็กผิดระเบียบพี่โอ๊ต เกเรเหรอมึงดูเกเรเหรอ คือมันก็ไม่ได้เกเรหรอกแต่ว่าเราก็อยากใส่เสื้อเชิ้ตสมมติแบบเกฮาวมีหมานึกออกไหมพี่ใส่สแล็กทั้งทีเราก็ไม่อยากใส่กระบอกขายาวอยากใส่ขาเดฟบ้างอะไร ยุ บ้าง คนั้นนะยุคนั้น แต่ นะ ในยุคนั้นเข้ามหาลัยมาแล้วก็อยากจะใส่นูดดี้อะไรอย่างเงี้ยครับใช่แต่ว่ามันก็ยังไม่ควรทำไงก็เลยอาจจะโดนพวกพี่ๆเขาเพ่งเล็งหน่อย ซึ่งของผมอ่ะมันเป็นวากรุ่นท้ายๆที่ขออนุญาตให้ถูกระเบียบแล้วอ่ะก็คือเหมือนแบบอาจารย์เป็นคนให้อนุญาตมา แล้วอาจารย์ก็จะบอกว่าอยากให้เราสอนอะไรน้อง เช่นอาจารย์เขาขอมาว่าขอถูกระเบียบสักเดือนนึงนะเพื่อให้แบบว่ามันเป็นงานพิธีการให้มันผ่านพ้นไปแล้วหลังเดือนนึงอ่ะน้องจะใส่ผิดระเบียบหรือว่ายังไงเอาให้ไม่น่าเกลียดอ่ะขอแค่เดือนเดียวนี่เดือนแรกก็ไปแล้วค่ะ แล้วมันเซียนมาตั้งแต่ม .6 ครับพี่บอย นึกออกเพราะว่า ครับ น้อง ใช่ ย้อมผม และในฐานะพี่ว้าพอเห็นน้องผิดระเบียบเราต้องทำไง ผมอ่ะด้วยความเป็นประธาน ซ่อมเหรอ เขาไม่เช็ดเองเขาไม่เช็ดเอง ผมไม่สามารถเดินลงไปตักเตือนเองได้ผมก็ต้องฝากเพื่อนไปแล้วเพื่อนเห็นนะเพื่อนก็ยิ่งหมั่นไส้เพราะผมฝากมาหลายรอบครูก็จะฝากผมมาอีกทีแบบบอกน้องให้ถูกระเบียบหน่อยนะ บอกน้องให้แบบว่าแต่ครูก็จะไม่เตือน อันนี้คือเรื่องมันเหมือนในซีรีส์เลยป่ะคล้ายๆในซีรีส์เลยป่ะมีความคล้ายๆอยู่ ค ป่ะ ล้ายๆแต่สลับบทกันอยู่ครับตอนนี้ ไม่ค่อยเข้าใจแต่หมายถึงว่าซิดอะซิดก็ คล้ายๆ ซิด กัน เหมือนกัน คล้ายๆ ใช่ไหม ช่างคล้ายกัน เฮียไอ้เต้ารุ่นน้อง รุ่นน้องมันอยากซ่าเขา ไอ้เต้าผิดระเบียบไอ้เต้าผิดระเบียบ ไอ้ตัวซ่า พี่แล้วผมไม่ได้กลับบ้านเพราะว่าน้องแม่งไม่ยอมกลับบ้านอ่ะ อ๋อใช่คือผมจะอยู่กันเป็นกลุ่มใหญ่ๆอะไรเงี้ยแล้วช่วงนั้นเราก็ต่อต้านแล้วไง อ่า แล้วเรารู้ว่าพี่วักเนี่ยเวลาเขาจะซ้อมวักกันนะเขาต้องซ้อมหลังเที่ยงคืนคือแบบเราให้ทุกๆคนในมหาลัย กลับแล้ว ออกไปก่อน กลับไปแล้ว พอเรารู้ปุ๊บเราก็ไม่กลับก็นั่งอยู่ ง้าง เที่ยง มัน คืน ง้าง แล้ว กักมัน แล้วเขาก็ส่งเพื่อนๆมาเตือนว่าเอ้ยน้องๆกลับได้ กลับได้แล้ว เดี๋ยวพี่เป็นห่วงอะไรเงี้ยไม่ได้เป็นห่วงจะซ้อมวักใช่ไหมล่ะ มึงก็รู้เหลี่ยมอยู่ ไม่กลับดีกว่า รู้เหลี่ยมอยู่ แต่ว่าต้องบอกก่อนป่าว่า culture อันนี้มันเป็น culture สมัยก่อนเพราะสมัยนี้ไม่เป็น ไม่มีแล้ว ไม่มีแล้ว ใช่สมัยนี้ก็ไม่มีแล้วเนาะ เพราะว่าตอนผมมาโดนเรียกไปสอนน้องวากในรุ่นต่อไปอะผมก็บอกน้องเลยตรงๆว่าถ้าจะยุบก็ยุบนะผมไม่แคร์ผมคือมันเป็นยุคใหม่แล้วอะพอผมถอดลงมาจากวากแล้วผมก็บอกน้องตลอดว่าสุดท้ายแล้วมันอยู่ที่เจนว่าคุณอยากให้มันมีต่อไหมถ้าไม่อยากให้มีต่อแล้วก็ยุบไปเราไม่เคยว่า ก็ดูแลตัวเองกัน มันเป็นยุคของคุณแล้ว ผมรู้สึกว่าการว้ามันเป็นเครื่องมืออ่ะมันขึ้นอยู่กับเราใช้อ่ะถ้าใช้ดีมันก็มีประโยชน์นะครับพี่โอ๊ตอย่างเช่นแบบจบว้าปุ๊บแบบคิดรู้สึกว่าคิดรู้จักรุ่นพี่รุ่นน้องเยอะมากเลยอะเหมือนเราก็ได้รู้จักแบบปี 1 ปี 2 ปี 3 ปี 4 ทุกคน กิ เล จ ย กรร อะ มรับน้องอ่ะมันทำให้เราได้รู้จักรุ่นพี่ได้เจอหน้า รู้จัก ตา กัน กัน ที่รู้จักกันก็เพราะวากนี่
แล้วพอมาทำงานด้วยกันจริง ๆ แล้วล่ะ มันก็เอาความสนิทจากตัวนั้นมาทำงานด้วยป่ะ เยอะเลย เพราะมันก็รู้จักกันอยู่แล้วไงถูกไหม ใช่ มันก็ทำให้ทำงานกันเร็วง่าย เพราะเห็นหน้าค่าตากันอยู่แล้วอะไรเงี้ย ใช่ แต่มันตลกตรงไหนบ้างที่เขาสลับบทกันอยู่ไง ใช่ ใช่ ใช่แล้วตอนแคสก็แคสอีกบทหนึ่งด้วย มันก็ซิงค์กันง่ายเลย เออ แล้วพอตอนแรกที่มา เรื่องก็เหมือนในเรื่องจริง แล้วมันตอนมาเวิร์กช็อปล่ะ ตอนมา ต้องปรับ workshop ไหมเพราะว่าเราเล่นซีรีส์วายเนี่ยถูกป่ะ นานแล้ว ถูกป่ะ ผมยังเล่นละครไม่เป็นเลยอ่ะพี่โอ๊ต ไม่แล้วมันสึกเรื่องแรกมึงเจอซีรีส์วายเลยถูกป่ะ เจอซีรีส์วายเลยค ไอ รับ เชียมันต้องปรับตัวเยอะไหมวะ แล้วเขาเจอสมัยก่อนมันแบบยังไม่ได้มาง งๆนะ มันงง เราต้องเรียน acting เพิ่มไหมต้องเวิร์กช็อปไหม โอ้โหเป็นปี เป็นปีครับ เพราะเมื่อก่อนโซตัสยังไม่ได้อยู่ในแกรมมี่ครับ อ่า แล้วก็เราก็เวิร์กช็อปแล้วก็มีนักแสดงเซตแรกมาแล้ว อ่า แต่ว่าเรายังไม่รู้ว่าเราจะออนแอร์ที่ช่องไหน ใช่ ก็เลยมาเสนอพิธาสถาพร JMTV แล้วเขาก็รับซื้ออก็เลยแบบว่าเป็นนักแสดงเซตที่ 2 มาแล้วก็เวิร์กช็อปกันอีกรอบนึงเท่ากับว่าเราเวิร์กช็อปทั้งหมด 2 รอบ ก็ผลรวมประมาณ10 เดือนกว่าๆได้ครับเวิร์กช็อปอย่างเดียว นานนะ นานมาก ไปเรื่อยๆเลย นานมาก ในใจตอนแรกมีแป๊บๆว่าไอ้เฮียมันจะออนแล้วมั้งสัตว์ นิดนึง เพื่อนผมแซวอ่ะมันโดนดองแน่โดนดองชัวร์ใช่ แล้วสมัยนั้นอะโดนโกงแบบโดนหลอก หลอกเข้าไป เยอะ อะไรอย่างนั้นยุคนั้นครับ 10 ใช่ กว่าปีที่แล้ว แล้วพอได้เรื่องถ่ายแล้ว โดนหล จ อก ริงๆอะใช้เวลานานป่ะกว่าจะจบถ่ายนานป่ะ สาม เดือน สาม ปะ เดือนใช่ครับเท่ากับซีรีส์ทั่วไปนะ ชอบมาก 3 ที่เวิร์กช็อปนานมาก จริง แต่ว่าแบบว่าถ่ายจริงๆอะ แป๊บเดียว 4 เดือน ย่างงี้ย ใช่ แล้วพอมันเริ่มถ่ายจริงเป็นไงตื่นเต้นไหมซีรีส์เรื่องแรกตอนนั้น ตื่นเต้นมาก มีเฮียอะไรแบบทำเฮียอะไรประหลาดๆไหม ผม ใน รู้ ก สึ อง กว่ามันไม่ได้เป็นเหมือนที่ผมคิดเอาไว้เลย เพราะว่า อ่า ตอนอ่านบทเราก็อ่านไล่มา แต่ตอนถ่ายอ้าว ใช่ สลับไป ถ่ายไม่ตรงกับบทที่เราอ่าน เดี๋ยววาร์ปไปวาร์ปมาย้ายอะไรอย่างเงี้ยก็เลยอ๋อเขายึดตามโลเคชั่นที่หว่าค่อยมารู้ที่หลังอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ได้เรียนรู้ แต่บรรยากาศโดยรวมมันถือว่าสนุกมากครับ ใช่ เพราะว่าไลน์อัพแต่ละคนออฟจุมพลอย่างงี้ โย่ กันสมายอย่างงี้ โอ้ พี่นิววี่พี่อูจูนหรืออะไรอย่างเงี้ยครับแล้วเขาจะแบ่งข้อนักแสดงเยอะมากก็จะมีกรุ๊ปปี 1 อ่า กับกรุ๊ปพี่วากอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วเราก็ชอบแกล้งกันแบบสมมติว่ากำลังถ่ายแล้วฝั่งปี 1 อยู่ อ่า ไอ้พวกพี่วากก็มายืนหลังกล้องแล้ว กวนตีน ถ แล้ว อด มันจะ เสื้อบ้าง กวนตีน การสมัยถอดเทนบ็อกเซอร์บ้าง อีเวนต์ พี่อ๊อฟล็อกเขียนโดเรมอนกลางหน้าอกผมแล้วก็ให้ปี 1 ดูแบบกั้นขำกันหรืออะไรอย่างเงี้ยครับสนุกดีครับ ถ้าย้อนไปนะ10 ปียัง 10 เพราะตอนนั้น10แล้ว ก็สิบพอดีไป แล้วพอซีรีส์มันออนไอ้ เก้า ก้าว เกือบ ดัง 10 มากนะคิดสิ่งนี้แม่งดังแบบ คือตอน ดังมาก ตอนนั้นพี่ยังจัดช็อกโลกอยู่เลยอ่ะ ครับ คือกูมาน่าจะเป็นยุคแรกๆที่เสาแปะเป็นรูปพวกมึงอ่ะ ใช่ใช่ อ่า เป็นยุคแรกที่เป็นอย่างนั้นอะ คือเมื่อก่อนมันจะไม่ค่อยมีคนเอาแบบ ไม่มี โปสเตอร์พวกเอาแบบไวนิลมาแปะเสา เขาไม่ให้ ที่เป็นแบบเบิร์ธเดย์ที่เป็นนั่นนี่นู่นอ่ะแต่คือกูจำได้เลยตอนนั้นกูจัดช็อกโลกอ่ะแล้วกูจะเห็นคู่เนี้ยตลอด เห็นจนเบื่อหน้า หลังๆแม่งลามแปะไปหน้าลิฟต์แล้วไอ้เหี้ย ใช่ทุกวั ข้าน ง นี้ ใน หน้า ข้างใน ลิฟต์ นิ แล้ว ดอีก เมื่อก่อนมันคือแค่เสาคือเสาเนี่ยแม่งไม่มีเลย พี่ออสแต่ว่าแค่เสานี้แม่งก็เวอร์มากแล้วนะ ใช่แล้ว ป้าเพราะว่ารุ่นเก่าๆเขาไม่มีกันนะเว้ย พลอยแล้วมันไม่ได้แปะทิ้งนะ ไอศาสตร์เขามีรีคอลเลคชันตลอด เดี๋ยวมีรูปใหม่มาอีก เดี๋ยวมีรูปใหม่มาอีก พอมันปุ๊บแล้วมันออนแล้วมันดังเลยป่ะหรือมันค่อยๆซึมมา ผมรู้สึกตกใจตั้งแต่ EP แรกแล้วครับพี่โอ๊ตเพราะว่า อ่า ตอนนั้นยอด for IG ยังแค่แบบหมื่นนิดๆอะไรอย่างเงี้ย อ่า พอออน EP แรกไปก็ เด้ง เด้งไป 300,000 2-3 แสนอะไรเงี้ย เนี่ย EP แรก แล้วตอนพีคไปกี่ล้านเป็นล้านเลยป่ะขึ้นไปตอน ที่ แบบ กระโดดแบบ มันค่อยๆเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ ค่อยๆไปเรื่อยๆมันครับใช่ แล้วเราเริ่มรู้ได้ไงว่าฟีดแบ็กซีรีส์มันดีแบบ ต้องดูจาก Twitter เปล่าสมัยก่อน ใช่ ใช่ปะ ใช่ครับก็ดูเหมือนตอนนั้นแบบเวลาไปร่วมงานที่ไหนอะไรเงี้ยเราก็จะเห็นว่าอ๋อเราขึ้นเทรนด์ทวิต อ่า แทบจะทุกงานที่เราไปอะไรเงี้ยครับ อ่า อ๋อเขาก็จะทำแท็กไว้เลยของงานนี้ใช่ไหม คือมันแทบจะเป็นต้นแบบของคู่วายหลายๆคู่เลยป่ะ ใช่ มัน ใช่ไหม เป็นแบบตัวพีคเลยอ่ะ คือหมายถึงว่าเขาเป็นตัว แรกๆอ่ะยุคแรกๆอ่ะ เบิกอะ คือเหมือนตอนนั้นอ่ะมันก็ยังแบบไม่มีบอกเราว่าเราต้องทำอะไรบ้าง อ่า หลังจากที่เราแบบมีแฟนคลับแล้วหรือว่าเป็นคู่วายอะไรเงี้ยครับ อ่า แล้วมันจะมีช่วงที่ต้องเดินทางไปต่างประเทศไปจีนไปญี่ปุ่น อ่า ไปอะไรเงี้ยครับซึ่งเราก็ยังไม่มีกฎอะไรกันเราก็อยู่กัน อ่า สบายๆอะไรเงี้ยครับ อืม มีครั้งหนึ่งไปจีนครั้งแรกเมืองหางโจวครับ เออ แล้วพอลงมาปุ๊บเราก็จะนั่งรถบัสจาก อืม สนามบิน อืม ไปที่โรงแรม อืม ในระหว่างที่เราขับไปครับคือแฟนคลับเขาก็จะเช่ารถของตัวเองมา แล้วเขาก็จะล้อมรถเราไว้ อ๋อ ข้างหน้า 2 คัน ข้างๆอีกคันหนึ่งข้างหลังอีก 2 คัน แล้วเขาก็ ว้าว คือเขาก็อยากให้เราจำได้ครับ เหมือน เขาก็เปิด บริการเนี่ย เปิดกระจกออกมาแล้วเขาก็ทุบรถเราพี่ซิงทุบรถกระจกเราหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ หรือว่าเขานึกว่าถ่าย The Fast and the Furious อยู่ป่ะ จนเลยต้องออกกฎว่าเฮ้ยแบบเนี้ยอันตรายต่อไปก็คือให้มารับที่สนามบินอย่างเดียว ภาพประกอบ อย่าขับร สุ ถ ด ตามขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ไม่มี ภาพประกอบ ไม่มีภาพตอนขับรถตามอะไรครับ เ
อันนี้คือลงมาจากสนามบินมั้งครับถ้าผมจำไม่ผิดจำไม่แน่ใจเลยจำ ไม่ ไม่ ช แน่ อบ ใจ ต่อตอนลงมาจากสนามบินแล้วมันแบบเฮียอะไรวะเนี่ย คนเขามารอมาอะไรอย่าง ต เงี้ ก ย ใจมากครับ เย็ด แต่ตอนที่อยู่ในรถมันมากนะพี่พลอย มัน แบบ เฉยมันเฉย ครับแต่ก็น่ากลัวครับ แต่ก็อันตราย ตอนพลอยเป็นศิลปินเขาก็ทุบรถเหมือนกันอย่างเงี้ยแหละ อ๋อแบบข้างกรี๊ดมากอ๋อ ไล่ อ๋อโอเค ของพี่เคยมีช็อตทุบรถนะ เราเป็นไงบ้าง พี่ไม่ได้ติปเด็กไงรถลงมาก่อนพี่รถลงมาก่อน เนี่ย พี่ไม่ได้ติปเสิร์ฟเลย กูบริการอย่างดีไม่ติด เสิร์ฟ หน่อยหรอ พี่ไม่ติปเสิร์ฟเลยถูชงให้ตั้งนานพี่ไม่ติปเสิร์ฟเลย แล้วก็เลยมันก็เลยลิงก์ไปสู่ตอนโออิชิถูกไหม ใช่ครับ ก็เริ่มมีพรีเซนเตอร์เริ่มเราจำจุดพีคก็ได้ไหมว่ามันจุดพีคตอนนั้นมันพีคสุดๆแบบ7 วันเนี่ยหรือว่าปีนึงเนี่ยแม่งทำงานทุกวันเลยปะ โอ้แต่ช่วงนั้นช่วงโซตาทำงานทุกวันครับพี่โอน ใช่ปะ ใช่ครับ บางทีก็แบบวิ่งไปร่วมงานหลาย ๆ งานอะไรเงี้ยครับ อยู่ทั้ง2 ปีได้ไหม วันหนึ่งสามารถทำได้3 งานใช่ป่ะ1 2ส่วนใหญ่ประมาณ ผมว่าไม่เกิน3 ไม่เกิน น่าจะไม่เกิน นี่ถ้าเกิน3ก็คือตายนะคะ อ้าวกู6ค่ะ 1 วันนะ ค่ะกู5-6เลยปกติค่ะ ใช่หรอ ใช่ค่ะตาม โดนมึงตายไหมเนี่ย ไม่แต่ กูไม่ตายแต่กูเหม่อครับ มันมีประชุมอะไรอย่างเงี้ย งาน3 งาน 4กูเหม่อแล้วกูเหม่อกูลอยแล้วแต่ว่าตอนนั้นสักช่วง2 ปีได้ไหมที่พีคสุดๆ2 ปี 3 ปี 2-3 ปี นะ ประมาณ3แถวๆนั้น ใช่เพราะว่ามันมีโซดาเอสด้วย เพราะโซตามี2 ภาคภาคแรกกับภาคที่2อะไรเงี้ยครับ ทีนี้ในฐานะที่เป็นคู่วายอ่ะตอนนั้นอ่ะมันเป็นคู่วายที่แม่งแบบคือมึงเป็นคู่แรกๆที่มันพีคสุดๆอ่ะแล้วพอมันต้องแยกกันไปทำงาน จุดเปลี่ยนตอนที่แบบว่ามันเริ่มแยกกันทำงาน แบบต้องมีแยกไปทำซีรีส์ตัวเองหรือโปรเจกต์ของตัวเองอะไรอย่างเงี้ย ก็แยกฮะแต่ก็ไม่ปังเท่าอยู่ด้วยกันแล้วฮะ แยกเรียกว่าไงดีคือมัน มันก็เป็นวัฏจักรกันแหละ ใช่ เป็นเรื่องปกติ เหมือนถ่ายโซตัสเสร็จอะเราก็มีซีรีส์เรื่องอื่นที่แบบต้องแยกกันไปถ่ายที่แบบเป็นของตัวเอง เพราะเรามีโซตัสเรื่องเดียว อะไรอย่างเงี้ยครับ มันส่งผลไหมว่าแบบว่าคนมันจำภาพคู่ไปแล้วไง ใช่ ส่วนห แต่ นึ่ ก็ ง มีผลนะ ส่วนหนึ่งซีรีส์เรื่องอื่น ๆ ที่เราเล่นคู่อื่นไม่ว่าจะเป็นวายหรือว่าไม่วายก็ตามแต่ คนก็จะแบบโฟกัสหรือแบบคิดสิ่งเป็นส่วนใหญ่ เขาเรียกเป็นคู่ไว้เลย ใช่ ใช่ ทีนี้สมมติว่าพี่ถามในมุมคนนอกที่พี่อาจจะเป็นไม่ได้เป็นแฟนวายขนาดนั้นเนี่ย สมมุติว่าเราคู่กันคิดสิ่งเนี้ยแล้ววันหนึ่งมันดังมากๆเลย แล้วการที่เราต้องแยกไปทำซีรีส์เรื่องอื่น แล้วไปจับคู่กับคนใหม่เนี้ย เขาทำกันไหม มันยากปะมันยากไหมหรือว่ามันเขาทำกันไหม เขาทำกันไหม หรือมันแบบมันมีระบบยังไงวะ ใช่ไม่ทำผมทำนะ หรือแฟนเขาติดภาพไปแล้วว่าเฮ้ยสิ่งนี้ ไม่ ไม่ เอาอะฉัน ดี ชอบ ที่สุด ดู เออ สำหรับคิดรู้สึกว่าสมมติว่าคิดไปเล่นกับอีกคนนึง อ่า ก็อาจจะมีแฟนใหม่ ๆ ที่เขาก็อาจจะชอบคู่นี้ แต่ว่าคนที่เขาชอบคู่คิดสิงโตมากๆเขาก็อาจจะไม่ได้ดูหรือเปล่า เขาก็ยังอินอยู่ ใช่ แต่ก็ไม่ได้ผิดอะไรถูกไหม แล้วแต่เขาเลย ผมว่าไอ้คริสจะไปเล่นไก่ออฟอย่างเงี้ย อืม ก็ได้ก็ไม่ ได้ ผิดอะไร ได้ผมมาถือตัวเองเป็นนักแสดงแล้วผมน่าจะเป็นคนแรกของค่ายเลยมั้งที่แบบอยู่ ใช่แยกคู่ คริสแล้วเสร็จแล้วปุ๊บเรื่องต่อมาถึงไปคู่โอมเสร็จแล้วปุ๊บไปคู่ผมเล่นวายหลายเรื่องมาก แล้วก็เปลี่ยนคู่ไปเรื่อย แสดงว่าเปลี่ยนคู่ทุกเรื่อง ใช่ ถูกไหม จริงๆว่ามันเป็นเอ็กซ์เพร์เมนต์เหมือนกันนะพี่โอ๊ต อ่า หมายถึงว่าถ้าสมมติว่าเราไปคู่กับคู่อื่นดูอ่ะมันอาจจะได้เคมีอะไรใหม่ๆขึ้นมาก็ได้เหมือนกันเนี่ยมันก็คนดูก็อาจจะได้ความฟินอีกแบบหนึ่งก็ได้ เพราะว่าคู่นี้มันฟินแล้วใช่ปะแต่ว่าถ้าสมมติว่าไปคู่กับคนอื่นอ่ะมันก็อาจจะได้อะไรใหม่ๆ แล้วผมนิสัยเสียอย่างหนึ่งผมนิสัยเสียตรงที่ว่าทำงานแต่ละเรื่องอะรับเล่นซีรีส์แต่ละเรื่องผมไม่ได้คาดหวังว่ามันจะเป็นกระแสหรือดังอะผมก็เล่นเพื่อแบบ explore ตัวเองหรือว่าแบบเก็บประสบ สนุก การ กับ ณ์ บทใหม่ๆ ไปเรื่อย อะไรเงี้ย ๆของผมเพราะงั้นบางคนก็จะมีบอกว่าแบบโอ้ยก็ไปเล่นกับคนอื่นก็ไม่ได้ปังเหมือนก็เล่นกับคิดไม่ได้ซีเรียสเลยจอยการทำงานของตัวเอง แล้วมันอยู่ในช่วงที่วัยแบบเรียนรู้ด้วยเนอะ ใช่ ก็แบบได้ลองอะไรใหม่ๆเยอะเหมือน ที กัน นี้อยากให้เล่าให้ฟังหน่อยว่าไอ้ตอนที่แยกกันน่ะต่างคนต่างทำอะไรกันมาบ้าง ของคิดก็มีเริ่มไปทำเพลงบ้างครับ อ่า เริ่มแบบออกเพลงบ้างแล้วก็ไปทำพิธีกรกับทางช่องวัน31 พี่เห็น มารายการหนึ่ง The Golden Song ใช่ ก็แยกไป ด้วยประมาณ ทำโปรเจก นั้ ต์ น เดี่ยวๆมีเพลง ใช่ครับ มีพิธีก มี ร พิธีกรแต่ก็ยังอยู่ที่แกรม ชอบไหโปรเจก มี่ ต์เพลง ชอบนะ คือจริงๆอ่ะเมื่อก่อนร้องเพลงไม่เป็นเลย แต่ว่าเป็นนักดนตรีคือชอบตีกลองมากอะไรเงี้ยครับ แต่ว่าพอมา อย่างเดียวไหมกองนี่ที่ชอบ กีตาร์พอปตีอย่างอื่นก็ ไม่จริงไม่จะถูกแล้วก็ถูกแล้ว ตีกอล์ฟ กอล์ฟ แต่หน้ามึงแปลกๆนะพี่โอ๊ต จิตใจมึงมันไม่ดีพ ตา อ มึงอ่ะไม่ใช่ ไม่คุยก็ไม่ใช่ถามว่าตีกรตะโพนตีไหม ตีตะโพนด้วยเหรอ ใช่ป๊อปป้าตัวเจอไหมต่อฮะต่อ แล้วพอได้มาฝึกร้องเพลงบ้างก็เริ่มชอบครับใช่ครับก็เริ่มสนุกกับมัน แล้วเราตีกันบ้างไหม
ไอ้ขอโทษ ผมฟ้องหมิ่นคุณได้นะ คุณพูดตรงเกินไป อ๋อไม่ได้หมิ่นเพราะไม่จริงแต่ว่ามึงตรงเกิน มึงตรงเกินไปไม่คุยด้วยอะไร ไหนๆกูถามน้องไปกูถามมึงเลยแล้ว ค กั รับ น โอเคแล้วสิงโตล่ะพอตอนที่ไม่ใช่ตอนที่อาคู่ต่างคนต่างแยกย้ายกันไปทำงานทำอะไรบ้าง ของผมเนี่ยจะไปเวการแสดงล้วนๆเลยครับก็จะมีได้ไปเล่นของช่อง8 2 เรื่องแล้วก็เป็น ช่อง8ด้วยเหรอ ใช่ พังไอเอสเลยเหรอ ใช่ครับแล้วก็เป็นโมโนแล้วก็ เดี๋ยวนะ ตอนนั้นเราเซ็น หมด กัน สัญญา หมดสัญญาครับของผม อ๋อหมดสัญญา ไป อ๋อเหรอไปถึงตรงนู้นเลยเหรอ ใช่ครับ เราข้ามฝั่งไป ไป เท้าเลยเหรอ ไปรอบใหญ่เหมือนกันนะ ใช่ วนรอบใหญ่เหมือนกันนะ ไม่จริงๆอ่ะเขาติดต่อมาตั้งแต่ยังอยู่ในสังกัดแล้ว อ่า แล้วเราก็คุยกันตั้งแต่ตอนนั้นแล้วเป็นปีที่พี่ถามองว่าอยากจะส่งน้องๆอ่ะเอาไปแบบลองแบบ explore ใช่ที่ค่ายอื่นบ้างเหมือนกัน เพราะฉะนั้นปีนั้นจะเป็นปีที่พี่นิวก็ไปเล่นช่องวันน้ำตาลก็จะมาเล่น ใช่ RS อะไรเงี้ย น้ำตาล น้ำตาล แต่ตอนนั้นไม่ได้มีสัญญาแล้วสัญญาหมด ของผมมันอยู่ช่วงหมดสัญญาพอดีครับ แล้วทุกวันนี้กลับมามีสัญญาแล้ว ใช่ครับ เดี๋ยว ทำไมถึงจับพัดจับผูวนกันเนี่ย กลับมาเซ็นใหม่อีกรอบหนึ่ง ตอนแรกอะที่ผมออกไปอะผมแพลนตัวเองว่าอยากไปเรียนปโท อยากไปเรียนปโทที่อเมริกา เรียนจบพอดีแล้วก็แบบงานเริ่มแบบรู้สึกว่าเก็บเงินได้ระดับหนึ่งแล้วก็อยากไปเรียนยังไงก็อยากไปเรียนเพราะอยากทำงานเบื้องหลังก็เลยแบบแพลนว่าเดี๋ยวบวชเสร็จก็แบบมูฟแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายแล้วปรากฏว่าซื้อบ้านพอซื้อบ้านแล้วก็เลยแบบต้องพับแผนไปเรียนต่ออะไรเงี้ยครับเพราะว่าถ้าไปเรียนต่อ มาจากบ้านแล้ว ก็ต้องหาเงินมาจากค่าบ้าน ใช่ก็ต้องหาเงินมาจ่ายค่าบ้านก่อนแล้วก็เหมือนกับพอไปเรียนต่อมันไม่ได้ทำงาน อย่างน้อยอย่างมากสุดก็แค่ทำงานแล้วแบบเพื่อหาเงินใช้ตอนเรียนเท่านั้นอะไรเงี้ย ROV แบบไม่มีผลนะ ROV เอาวีก็เจอกูได้นะ เติมเยอะ จะเจอเหรอเจอเหรอ เจอได้นะ ไอ้เหี้ยเล่นเก่งมากนะ ก็เจอได้ ระวังนะระวังไอ้ที่เล่นเก่งจริงอันนี้ยอมรับเลย ช่วงหนึ่งผมก็เจอพี่โอ๊ตในแลกเหมือนกันนะครับ พี่ก็ยอมรับพี่ก็มีติดช่วงใจเขาเติมเป็นหลักแสนอยู่ ใช่ สุดท้ายก็เลยรู้สึกว่าพอพับแผนเรียนต่อไปก็เลยเราก็กลับมาทำงานตามปกติดีกว่า แล้วก็เหมือนคุยกับพี่ถาไว้ตั้งแต่ก่อนออกแล้วว่าถ้าเกิดว่ามีแผนเรียนต่อแล้วจบแล้วหรือว่าสนใจจะกลับมาทำงานในวงการก็อยากให้มาเข้ามาคุยกับพี่ถาก่อนอะไรเงี้ย ทีนี้ในวงการนี่คือหมายถึงว่าตอนนั้นคุยว่าจะเป็นเบื้องหลังหรือจะกลับมาเป็นเบื้องหน้าเลย จะกลับมาเป็นเบื้องหน้าเหมือนเดิมครับ แล้ แล้ว วก็ ก็กลับมาแสดงเลย ใช่แล้วก็สนใจว่าผมสนิทกับทีมงานของ GMM TV ค่อนข้างเยอะ ก็เลยรู้สึก ก็ ว่า บุญยุคแรกเลยอ่ะ ใช่ก็รู้สึกว่าถ้าเกิดว่าในอนาคตแล้วเราจะแบบผันไปเป็นเบื้องหลังเราอยากลองจากแบบในคอมฟอร์ตโซนตัวเอง จี ก่ น อน ทีวีนี่แหละ ใช่ ซึ่งพี่สิงห์ก็เป็นสายกล้องชอบถ่ายรูปเหมือนกันครับ ทุกวันนี้ก็ทำเบื้องหลังเกี่ยวกับถ่ายรูปไปแล้วใช่ไหม ผมก็จะขอไปถ่ายคอนเสิร์ตของน้องๆแต่ละคนอะไรเงี้ยครับตอนแรกยืมเลนส์ ตอนนี้ซื้ ที อ ละ เลย 2,000-3,000 ตอนนี้ขโมยเลนไม่ใช่หยอกกัน ตอนนี้ก็เลยซื้อมาเป็นของตัวเองเลย เพราะว่ายืมจนแบบหลักหมื่นแล้วอะไรเงี้ย คุณสายไหนคุณสาย snap concert สาย ผมใส่ portrait concert ครับ เย้ ผมชอบถ่าย portrait มาก แฟนแคม ดูได้ไหม คุณเป็นแฟนนิคอนหรือว่า Canon นะ ผมเป็น หรือโซนี่ ผมเป็นสายโซนี่เพราะผมบ้าไฟล์ จีมาสเตอร์ล้วน จีมาสเตอร์ล้วน ตอนนี้คุณ คุณ ไฟล์ภาพของโซนี่เขาจะเด่นเรื่องแบบเอามาแต่งได้เยอะอะไรเงี้ยครับ คุณไป A7 A7S A7 A7 R Mark 5ครับ Mark 5โอ้โห อันนี้มันเรื่องอะไรกันครับเนี่ย เดี๋ยวนี้มันอ่านมาขาย แม่ง Mark 5แล้วไอ้เหี้ย แต่ผมจะเป็นสายเจาะเป็นคนๆไป พอคอนเสิร์ตของค่ายอะคอนเสิร์ตของค่ายมักจะแบบ เย้ด ถ้าปากล่างขวา ขวา ซึ่งอะไร ด้วยขวาครับ มักจะมีแบบเกิน 2-3 คนขึ้นไป ซึ่งผมรู้สึกว่าแม่งถ่ายยากผมถนัดถ่าย เฮ้ย เป็ ดีนะ คกว่า นี่เขาถ่ายเก่ง อันนี้คือเอฟเฟกต์มันมาจากเลนส์หรือว่า ฟิลเตอร์ครับ ฟิลเตอร์ ใช่ สวยจัง รู้ว่ามาสายกล้องนะเนี่ย ทีนี้พอกลับมารวมกันโปรเจกต์ล่าสุดคืออะไรฮะ ซีรีส์ เพ เพราะแฟนเก่าเปลี่ยนแปลงบ่อยครับพี่โอ๊ต Next Morning กลับมาร่วมงาน ชื่อ กั ให น ม่เลย ชื่อใหม่เลยตัวละครใหม่เลยอะไร เพราะ เงี้ย สิงห์ เพราะแฟนเก่าเปลี่ยนแปลงบ่อย ใช่ครับ งั้นเดี๋ยวครูจะให้มึงเจอกับโปรดิวเซอร์ที่ทำรายการมาให้มึง ใช่ ไปเข้ามา มึงกับกู น่าสนุกดีมึงว่าไหม
มันก็เอาเขาโครงมาจากชีวิตจริงของพี่สิงโตด้วยทำรีเสิร์ชตัวละครจากของพี่สิงโตด้วยนิดนึงครับใช่ ทีมบท เพ เขา ราะ มาขอรีเสิร์ชไว้ ใช่ครับเพราะเรื่องราวมันคล้ายๆกันแบบเจอกันแล้วก็แยกกันไปกลับมาเจอกันใหม่แยกกันไปกลับมาเจอ เฮ้ กั ย นใหม่ อย่างนี้เอาเรื่องพี่โอได้นะจริงๆ ยังไงฮะ ให้เขามารีสอร์ทเรื่องพี่โอได้ โอ้โหเลือกเอางี้ไม่ต้องรีเสิร์ชเดี๋ยวไปรีสอร์ทเลย ไปรีสอร์ทดีกว่า ไปรีสอร์ทเลยทีเดียวจบ เดี๋ยวไปรีเสิร์ชในรีส ไป อร์ท เลยไปรีสอร์ทกันเลย แต่ ครับ ก็ ผม จะบอกว่าพออย่างเงี้ยพอกลับมาร่วมงานกันน่ะการที่ไปทำงานของแต่ละคนแบบเหมือนมี experience แล้วอ่ะกลับมาทำงานครั้งนี้ง่ายขึ้นไหมหรือมันต้องจูนอะไรมากน้อยแค่ไหน แทบจะไม่ต้องจูนอะไรเลย แต่เรารู้สึกว่าเราโตขึ้นแล้วมีประสบการณ์มากขึ้น ค่อนข้างเยอะพอสมควร มีกี่ EP เขาทั้งหมด มีที่10 EP ครับ ว้าวตอนนี้ออนไปแล้ว 4 ก็กลางเลือกกำลังแบบเริ่มแล้ว ก็ถ้าเทปนี้ออนก็น่าจะ EP 5-6 ก็ แล้ว น่าจะพีคแล้วแหละใกล้พีคแล้วฟีดแบ็กเป็นไงบ้างพอกลับมารวมกันแฟนๆให้กันก็ต้อนรับคิด เหมือ ถึง นเดิมไห ไห ม ม นี่ไงเมื่อกี้เราไปรับมาเห็นไหม ใช่ ที่เรา คนก็มันยืน คือเขาก็จะมีหลายๆคนที่เขาคิดถึงอะไรอย่างเงี้ยครับ อ่า แบบว่าณวันนั้นแบบตอนโซตัสเขาอายุประมาณทีนอะไรอย่างเงี้ยบางคนพอกลับมาดูนี้เขาก็แบบพาลูกมาด้วยครับพี่โฮส ไอ้เช็ค มีอย่างนั้นจ ผม ริง ชอบ ๆ โม อะไร เมนต์ เงี้ย มากเลยนะ แบบกลับมาเจอกัน 10 ปีอะเนาะ ผมชอบโมเมนต์อะไรแบบนี้มาก แต่มันก็น่ารักเพราะเราได้โตไปกับเขาด้วย เราจำหน้าแฟนคลับเก่าๆได้ไหมเวลาเจอ จำได้ จำได้ ใช่ปะ ค่อนข้างเยอะเลยครับ อ๋อ โอ้ใช่ครับเพราะอยู่กันแบบมานานมากเขาก็แบบยังอยู่กับเราอะไรเงี้ยค ตา รั มซัพพอร์ต หรือบางคนเขาอาจจะแบบ ไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ย ไม่ไหวแล้วคือ หมายถึงไม่ถึงว่าเขามาตามเราทุกงานไม่ไหวแล้วเหมือนเมื่อก่อน ไม่ไหวหมายถึงสภาพไม่ไหว บางทีอาจจะติดงานแล้วก็แบบไม่ได้แบบเป็นวัยเรียนเหมือนสมัยก่อนที่มีเวลาอะไร แต่ไม่ไหวก็อาจจะจริงนะเพราะว่าเวลาตอนรวมแฟนคลับหลังๆมาเขาก็เริ่มพกเก้าอี้มาด้วยแล้วครับพี่โอ๊ต นั่งแล้ว คือ ต้อง เขา นั่ เริ่ ง มแบ แล้ บ ว เมื่อยละนั่งบ้างดีกว่าอาจจะมีบ้าง แต่เราเข้าใจเราก็ชอบมากกับการที่แบบบางทีไม่ได้เจอแฟนคลับคนไหนนานๆแล้วบังเอิญเจอกันอ่ะไม่ต้องกรีดกราร์ดอะไรมากมายเลย กับ แค่ มาทักกันเหมือน ทายอะไร ญา เงี้ ติ ย พี่น้อง น่ารัก จอยมากแบบนั้นบรรยากาศแบบนั้น แต่ตอนที่เรากลับมาทำอ่ะเราคาดหวังมันไหมว่ามันจะต้องแบบเชี่ยเฮ้ยกลับมารอบนี้แม่งคนแม่งไม่ได้ดูนานคนจะรู้สึกยังไงมันมีความกังวลมีอะไรไหม ไม่ได้ไปคิดถึงตรงนั้นเลยครับพี่โอ๊ต อ่า แต่คิดแค่ว่าคือถ้าแฟนคลับที่เขาอยู่กับเรามาตั้งนานน่ะ อืม เขาแบบอยากให้เรามีซีรีส์อีกสักเรื่องนอกจากโซตัสมานานมากๆเลยครับแล้วเราแบบไม่ได้มีให้เขาเป็นระยะเวลา 7-8 ปี มึงสองคืออยู่ที่โซตัสเลยเห โซ รอ ตัสใช่ครับ แล้วก็ยังย้าย กันนะที่ แล้วก็ยังย้ายไปทำนู่นทำนี่ใช่ไหม ใช่ครับ แต่ก็จะมีงานอื่นๆ ที่แบบทำงานคู่กันแต่ว่าหมายถึงว่าซีรีส์อะเขาจะมีแค่ ซีรีส์ยังไม่มีเลย เราก็เลยแค่รู้สึกว่าเรื่องใหม่ที่เราทำมาให้พวกเขาอ่ะหวังว่าแบบพวกเขาดูแล้วพวกเขาจอยกับมันน่ะก็ถือว่าโอเคแล้วเพราะเขารอมานานมากเลยนะครับ ใช่สิจนเขาแบบลูกหลานโตกันไปหมดแล้ว ไอ้ ลูก เหี้ย เราโตหมดแล้ว ถ้ามันไม่ตั้งชื่อให้มันแบบรีเลทกับโซตัสไปเลยวะ แต่จริง ๆ แล้ว เขาก็จะมีหินบางอย่างอยู่ในเรื่องอยู่ ชื่อ นะ ว่าอะไรดี โซโหนิรันโทโซโหนิรันโทอะไรอย่างเงี้ย โอ้โหนี่นั่นโชว์ซ้ายหยอกสูเด ส่ ล ง พี่ เฮียอะไรมาส่งเฮียอะไรมาไอสัตว์ตากูเหลือกเลยไอ้เฮียกูไม่รู้ไอสัตว์ไอเฮียก็นึกว่าเป็นโซตัสแล้วก็ต่อไงไอเฮียนี่ก็ส่งมาไอสัตว์ตาปากกูสั่นเลยเฮียกูโซโหนิรันโทไม่แต่ก็อยากให้มันแบบลิงก์กันไงเหมือน ไม่ ค แต่ น อัน จะได้ นี้เขาก็แอบใส่หินบางอย่างลงมาในซีรีส์เยอะมากพอสมควรอยู่ครับผม ก็อาจจะมีแบบบางซีนแบบเอาเสื้อช็อปมาใส่ในเรื่องแล้วก็ ให้คิดถึง อ กั ย่าน งชื่อตัวละครของพี่สิงห์ชื่อตามตะวัน ตาม ตะ ตะวั วัน นก็แบบมาจากอาทิตย์อะไรเงี้ยเขาอาจจะมีแบบให้นึกถึงเล่นๆนิดๆหน่อยเป็นกิมมิคอะไร เพราะ เงี้ ว่าย ในโซตัสอะเขาชื่อพี่อาทิตย์ อืม พอมาอันนี้ก็เป็นตามตะวันนะครับผม พี่เจ๋งว่ะ ชอบความแบบหินเล็กๆน้อยๆ หรือว่าแมวในซีรีส์ อ่า ชื่อโซเซเพลงประกอบซีรีส์โซตัสก็คือโซซัสโซเซ อ๋อน่ารัก เขาจะมีหินบางอย่างใส่ล แค่ ง นั้ ใน น ซีรี ใช่ ส์ นิดๆ อยู่ หน่อย เรื่อย แล้วดูได้ที่ไหนอะไรยังไงอ่ะ ๆ ดูได้ที่ GMM 25 ครับ เวลา 2:30 ครับผม วันไหนนะครับวันไหนครับ ทุกวันอะไร วันพฤหัสครับ ทวนพระหัส2:30 เจม25ครับ ตอนนี้กำลังเข้มข้นเลย ครับผมก็ดูย้อนหลังได้ทางวิว4:30ครับ ซึ่ง มีคนถามดูย้อนหลังนี่เมื่อยคอไหมฮะ ต้องเอี้ยวเนาะ ตัว พูดกับพี่โอ๊ตว่า แต่ผมบอกเลยนะว่าตอนดูย้อนหลังอ่ะมันอันคัดนะ เฮ้ยทำไมอ่ะ มันเนื้อหาแบบจะยาวกว่าตอนดูสด เพราะ ว่าเวลาตอนดูสดมันจะถูกจำกัดด้วยเวลา อ๋อหรือว่าเซ็นเซอร์ได้ป่ะเซ็นเซอร์ได้ป่ะ เซนเซอร์ด้วยใช่ คือดูสดมาจะประมาณ43นาทีแต่ว่า อ่า ถ้าไปดูย้อนหลังก็ประมาณชั่วโมงหนึ่งอะไรเงี้ยครับ จริง ก็ มั้ยเยอะ ก็ตกไปเยอะมากเลยครับ ไอ้เหี้ยเนื้อหาเยอะอยู่นะโอ้10 นาทีเลยเหรอ ก็เลยชอบเชียร์แฟนคลับว่าดู ดูย้อนหลัง ดูสดพร้อมกับพวกเราแล้วก็เมาไปด้วยกัน แล้วก็ไปดูเก็บดีเทลในย้อนหลังอีกที ที่แล้วดูย้อนหลังได้ที่ ที่วิวครับผม รีวิว วิวโอเค
ครับผมก็ฝากซีรีส์เรื่องเพราะแฟนเก่าเปลี่ยนแปลงบ่อยด้วยนะครับ ครับ ผม The X Morning ครับสามารถดูได้ทาง GMM 25นะครับทุกวันพฤหัสตอน 20:30 ครับผม ครับแล้วก็ดูย้อนหลังได้ทางวิว4:30ครับแล้วก็ขอฝากเพลงประกอบซีรีส์ด้วย มาดิครับ เพลงรักก็ได้ร้องด้วยกัน2คนครับพี่สิงโตครับแล้วก็มีเพลงเดี่ยวของแต่ละคนด้วยของคริสชื่อเพลงแก้ข่าวครับ ของสิงห์เนี่ยชื่อเพลงความเจ็บที่รักครับ หรือจะเรียกว่าความเจ็บที่ฟินก็ได้ ฝาก เพราะความ ม คาวเจ็ เจ็ บบ ถึ ถึ ง ง แฟนๆหน่อย อยากให้มาดูกันจริงๆ เพราะว่าเราใส่รายละเอียดดีเทลเล็กๆน้อยๆของความเป็นโซตัสเนี่ยใส่ลงไปในซีรีส์ The X Morning ค่อนข้างเยอะ พอสมควรเลยเล็กน้อยค่อนข้างเยอะ ไม่ เยอะแหละ ดีเทลเล็กๆน้อยๆ เป็นเหมือนอีสเตอร์เอ็ก ใส่ไปเยอะ ใส่เยอะเหมือนกันนะคะไม่ใช่ค่อนข้างน้อย คือใครที่เคยดูพวกเราในโซตัสเดอะซีรีส์เมื่อแบบนานมากๆมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับใครคิดถึงพวกเราก็กลับมาดูซีรีส์เรื่องนี้ก็ได้ครับเพราะแฟนเก่าเป็นแบงค์บ่อยครับ ทั้งดูโสดและดูย้อนหลังหรือว่าไปดูในพี่คิดว่าใน Twitter คนน่าจะมาโพสต์กันเยอะว่าจำซีนนี้ได้ไหมเป็นลิงก์กับซีนนั้นซีนนี้ได้ไหมไอ้พวกเนี้ยสนุก มีแน่นอนแล้วเราก็จะคุยกันในแฮชแท็กทุก EP ก็คือจะเป็นชื่อแฮชแท็ก The X Morning EP EP 2 EP 3 ใช่ ว่างเข้ามากัน เราจะคุยกันในทุกวีคไปครับ